หลังจากเปิดมาได้ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับผมมันทำได้ความต่างนะครับผมลงมาที่ถ้าต่ำสุดก็จะได้แค่30นะครับผมแต่ช่วงนี้ก็คือช่วงระยะหลังๆที่เพิ่มมาถึง1 ชั่วโมงเนี่ยระยะเวลาที่มันผ่านมาครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมหลังจากที่หายไปนานนะครับรอบนี้ก็จะเป็นวิดีโอในส่วนของงาน DIY นะครับพัดลมจากตู้แอร์เก่านะครับจะทำเป็นพัดลมไอ้น้ำนะครับคือ ตู้แอร์เก่าพวกนี้ที่ผมมีอยู่ก็จะขายเป็นของเก่าก็คงไม่ได้ราคาสักเท่าไหร่เพราะว่าแผงอลูมิเนียมที่รั่วเนี่ยอย่างมากก็ได้โลละ30 กว่าบาทแต่ทั้งหมดเนี่ยไม่น่าจะถึง200 บาทนะครับผมทีนี้ในส่วนของพัดลมไอ้น้ำก็ราคาก็สูงอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้สนใจที่จะซื้อมาใช้เพราะว่าเรามีของอยู่แล้วนะครับผมว่าตรงนี้มันเหมาะเพราะว่าแผงแอร์เนี่ยเวลาที่ฝุ่นมันตันมันก็จะล้างน้ำได้เลยแค่เราติดตั้งปั๊มแล้วก็ทำถาดน้ำพลาสติกรองข้างล่างอีกตัวหนึ่งนะครับแนวคิดว่าจะทำอย่างนั้นนะครับผมส่วนแผ่นเหล็กตรงนี้นะครับผมแผ่นเหล็กที่พื้นเนี่ยก็เดี๋ยวจะลงสีกันสนิมอาจจะใช้สีกันสนิมที่พ่นใต้ท้องรถนะครับผมที่ผมมีอยู่มันเหลืออยู่ก็จะเอามาใช้ในงานนี้นะครับผมส่วนพัดลมก็มีอยู่แล้วของแอร์ยี่ห้อนี้เลยนะครับแล้วก็จะมาใส่นะครับผมส่วนรังพึ่งรังกระดาษหรือแผงรังพึ่งอีแบมันก็ที่แรกก็จะมาใส่ก็ไม่เหมาะครับดูแล้วพิจารณาดูแล้วว่าแผงแอร์นี่แหละเหมาะนะครับเดี๋ยวเรามาติดตั้งปั๊มใส่นะครับผมก็เหมือนเดิมครับไม่ได้คิดอะไรเยอะครับผมก็แบ่งปันกันไปครับวิดีโอเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับผมดีกว่าเอาไปเป็นขยะนะครับผมขายของเก่าก็มันไม่ได้ราคาอย่างว่านะครับผมอาจจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางเผื่อบางท่านอาจจะเล็งเห็นว่ามันใช้ประโยชน์ได้คืออาจจะหาวิธีอยู่นะครับผมก็ทำตรงนี้ขึ้นมานะครับผมเพื่อเป็นการแบ่งปันกันนะครับผมครับในส่วนของปั๊มพัดลมไอ้น้ำนะครับก็สั่งไปจากเว็บสีส้มนั่นแหละครับผมมันเป็น5 วัตต์ครับ350 ลิตรต่อชั่วโมงทหาร60น่าจะได้ประมาณ5 ลิตรต่อนาที350 ลิตรต่อชั่วโมงนะ5 วัตต์ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองดูก่อนฉะนั้นนะครับผมตัวนี้350 ลิตรต่อชั่วโมงเนี่ยถ้าคิดต่อนาทีก็จะอยู่ที่ประมาณ 5.8 ลิตรต่อนาทีนะครับผมตีว่า5 ลิตรนะครับผมตีว่า5 ลิตรต่อนาทีต้องลองดูก่อนนะครับว่าจะทำมาได้ดีแค่ไหนนะครับผมก่อนอื่นก็เริ่มทำเลยนะครับหลังจากที่พิจารณาดูนะครับตู้นี้มันใหญ่ไปครับมันกว้างไปมันไม่เหมาะแล้วแต่นะแต่สำหรับผมก็คือแล้วแต่คนชอบนะครับแต่ผมว่ามันกว้างไปมันอาจจะกินพื้นที่เยอะเกินไปนะครับอยากให้มันแคบกว่านี้หน่อยเพราะว่าตู้นี้มันจะเล็กกว่าตัวนี้ตู้ตันหนึ่งนะครับมันจะเล็กกว่าประมาณ10 เซนอันนี้ตู้13,000 BTU นะครับส่วนตู้นี้นะครับ10,000 BTU หรือ 9,000 นะครับทีนี้มันก็จะสูงกว่าไม่เป็นไรแต่โมใส่นะครับแต่เบื้องต้นอาจจะเกินมาเล็กน้อยไม่เป็นไรพอดีครับได้พื้นที่เต็มๆนะครับเกินมาเล็กน้อยไม่เป็นไรครับโมใส่อันนี้ก็คิดว่าเน้นใช้งานนะครับตู้13,000มันเป็นตู้เหล็กนะครับก็คือมันหนักนะครับมันรู้สึกว่ามันจะหนักแต่ตู้นี้มันเป็นพลาสติกแล้วมันจะเบากว่านะครับก็เลยเลือกที่จะใช้ตู้นี้นะครับขั้นตอนนี้ก็จะทาสีนะครับผมสีกันสนิมสำหรับพ่นใต้ท้องรถนะครับจะมาทาตรงนี้นะครับเพราะว่าไอแผ่นเนี้ยมันจะโดนน้ำนะครับก็จะทาสัก2-3 รอบให้มันหนาๆหน่อยนะครับเสร็จแล้วก็จะเอาไปตากแดดถ้ายังบางอยู่ก็จะทาทับอีกนะครับ
มาถึงขั้นตอนนี้ก็ได้สั่งซื้อตัวรางรับน้ำนะครับ ผมเป็นกระถางรางสำหรับปลูกต้นไม้นะครับเพื่อจะมาใส่รองน้ำใต้ชั้นนี้นะครับอันนี้ได้จากเว็บสีส้มนะครับก็ลองไปหาดูนะครับเว็บสีส้มก็คือเป็นเว็บดังมันส่วนใหญ่ชอบสั่งซื้อนะครับผมก็อันนี้ก็ได้ติดตั้งพัดลมเข้าไปแล้วนะแล้วก็ฝาปิดนะครับฝาปิดของตัวตันหนึ่งนะครับผมแผงเป็น13,000นะครับผม13,000 BTUมันก็จะใหญ่หน่อยแล้วก็ประกอบเสร็จแล้วเราค่อยเก็บรายละเอียดนะครับผมคงหาพลาสติกมาปิดนะครับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการต่อท่อน้ำนะครับต่อสายไฟนะครับเราก็เก็บสายไฟเอาไว้ในเก็บในส่วนนี้นะครับเพื่อป้องกันนะครับผมไม่ให้น้ำกระเด็นเข้ามานะครับแล้วก็ท่อนี่ก็นี่ครับจากปั๊มที่อยู่ด้านล่างครับด้านล่างนั่นเลยนะส่งยาวขึ้นไปตรงนี้แล้วตรงนี้แล้วก็ออกมานี่แล้วก็ขึ้นไปนี่นะครับขากลับนะครับที่เหลือจากการหยดก็จะกลับตรงนี้เข้าไปตรงนี้แล้วมาตรงนี้แล้วก็ปล่อยทิ้งตรงนี้นะครับแล้วก็ลงไปข้างล่างเหมือนเดิมนะครับส่วนแผงก็จะทำการเจาะนะครับเจาะรูเดี๋ยวจะเลือกช่วงนะครับช่วงที่มันไม่ให้มันมาโดนมอเตอร์โดยตรงนะครับมอเตอร์นี่ก็กันน้ำได้ระดับหนึ่งนะครับพวกละอองน้ำอะไรนี่ก็โดนได้นะครับแต่ว่าถ้าเปียกจนแฉะเลยก็คงไม่เหมาะนะอันตรายนะครับในตัวมอเตอร์เองมันก็จะมีโอลิงขั้นอยู่นะครับผมในตัวฝาประกอบมันนะครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเราก็จะเลี่ยงนะครับผมยังไงเดี๋ยวเสร็จแล้วก็มาดูอีกทีหนึ่งนะว่าผลที่ได้เป็นยังไงครับจากการทดสอบเบื้องต้นนะครับผมรูที่ผมเจาะนี่ก็ยังไม่มากพอนะครับก็จะเห็นว่าแผงยังไม่เปียกสม่ำเสมอกันสักเท่าไหร่นะครับผมเจาะด้วยดอกสว่าน3 มิลนะครับเจาะแทงขึ้นไปเลยครับเจาะแทงขึ้นไปมอเตอร์ไม่มีปัญหาครับถ้าเป็นลักษณะนี้ส่วนน้ำที่ไหลกลับตรงนี้ก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะครับผมเบื้องต้นยังไงอาจจะเจาะเพิ่มเติมนะครับอันนี้ผมจะลองเสียบพัดลมลองดูนะครับจะเห็นได้ว่าไม่มีเลยนะครับไม่มีละอองน้ำออกมากระเด็นใส่มอเตอร์เลยนะครับฉะนั้นความเสี่ยงก็จะน้อยมากๆนะครับผมแต่โดยปกติแล้วก็มอเตอร์พัดลมของแอร์มันก็จะกันน้ำได้ระดับหนึ่งนั่นแหละครับผมเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะด้านหลังจะเห็นว่ายังเปียกไม่สม่ำเสมอนะครับผมอาจจะมีการเจาะเพิ่มเติมนะครับผมเจาะกระจายไปให้แผงเปียกสม่ำเสมอกันนะครับนี่นะครับยังไงเดี๋ยวทำการเจาะให้มันสม่ำเสมอกันเสร็จแล้วหรือยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะวัดอุณหภูมิขาเข้าขาออกลองดูนะครับว่ามันช่วยได้แค่ไหนนะครับผมเอาล่ะครับหลังจากที่ใช้งานมาได้1 อาทิตย์นะครับวันนี้จะมาวัดอุณหภูมิว่ามีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับในส่วนนี้ที่ติดเทอร์โมมิเตอร์ไว้ที่ข้างห้องเนี่ยมันจะอยู่ราวๆสัก 33.5 องศานะครับส่วนหัววัดขาเข้านะครับวัดตรงหน้าประตูนี้เลยนะครับหัววัดขาออกวัดตรงนี้นะครับอันนี้นะครับคือว่าเครื่องวัดอุณหภูมิเนี่ย2 ตัวเนี่ยค่ามันยังแตกต่างกันอยู่นะครับก็คือมันอาจจะเป็นที่เครื่องนะมันเป็นของจีนนะครับแต่ว่ามันก็วัดได้ครับวัดความแตกต่างได้ก็จะต่างกันอยู่ราวๆสักผมตีว่า1 องศานะครับผมตัวนี้ตีว่า32นะครับตัวนี้ตีว่า33นะครับก็ตีว่าห่างกัน1 องศาฉะนั้นเนี่ยอุณหภูมิหน้ากับหลังเนี่ยได้เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาลบกันนะครับผมว่าเข้าเท่าไหร่ออกเท่าไหร่นะครับตอนนี้เราจะลองเสียบใช้งานนะครับผมอันนี้ผมก็จะเสียบปั๊มน้ำก่อน
น้ำมาแล้วนะครับ เริ่มมาแล้วอันนี้ปิดใช้งานชั่วคราวไปก่อนนะครับด้านหน้าอันนี้นะครับน้ำเริ่มมาแล้วทีนี้เราก็ให้พัดลมทำงานเลยครับเราจะมาดูนะครับว่ามันผลแตกต่างมันมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ได้เท่าไหร่นะครับผมบวกด้วย1เพราะว่ามันแตกต่างกันอยู่1 องศาขณะที่ยังไม่ได้ทำงานนะครับมันเป็นการเออร์เลอร์ของตัวเครื่องวัดเองนะครับผมจะดูนะว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับเราจะเปิดทิ้งไว้นะครับเรียกว่าอุณหภูมิขาเข้านะครับอุณหภูมิขาออกนะตรงนี้เป็นอุณหภูมิขาออกดูวัดที่จุดนี้เลยนะครับวัดที่ตรงนี้เลยแล้วกันจะทิ้งไว้สักพักนึงครับเดี๋ยวค่อยมาดูหลังจากเปิดมาได้ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับผมมันทำได้ความต่างนะครับผมลงมาที่ถ้าต่ำสุดก็จะได้แค่30นะครับผมแต่ช่วงนี้ก็คือช่วงระยะหลังๆที่เพิ่มมาถึง1 ชั่วโมงระยะเวลาที่มันผ่านมาอาจจะเกิดจากในส่วนของน้ำมันเริ่มร้อนขึ้นนะครับผมแต่ว่ามันก็จะคงที่อย่างนี้นะครับผมจากที่เคยสังเกตที่เคยใช้งานผ่านมามันก็จะคงที่ประมาณนี้นะครับผมมันจะอยู่ราวๆสัก1.5 ถึง 2 องศานะครับอุณหภูมิขาออกนะครับผมกับอุณหภูมิขาเข้าจะต่างกันอยู่แค่นี้นะครับผมอันนี้ 33.6 ก็คือค่าจริงมันก็จะอยู่ที่ 32.6 นะครับผม 32.6 ก็ประมาณ1 กว่านะครับผม1 กว่าถึง 2-3ไม่เกินนี้ผมถ้าอยากได้เย็นกว่านี้ก็ใส่น้ำแข็งครับเราก็ลองดูนะครับผมว่าถ้าใส่น้ำแข็งแล้วมันคุ้มไหมสำหรับผมเนี่ยถ้าผมซื้อน้ำแข็งมือมาก้อนละ10 บาทนะครับถ้าผมใส่เข้าไปแล้วถ้ามันใช้งานได้สักประมาณ2 ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงครึ่งอุณหภูมิคงที่เนี่ยแล้วก็อุณหภูมิลดลงต่ำกว่านี้นะครับผมอาจจะได้สัก4 องศา 3-4 องศานี่ก็ถือว่าโอเคนะครับผมก็ถือว่าประหยัดอยู่นะครับผมอันนี้เป็นแนวทางนะครับผมลองดูครับใช้จากของเหลือใช้จากวัสดุที่ทิ้งแล้วไม่มีประโยชน์นะครับผมก็เอามาใช้งานได้นะครับส่วนฝั่งนี้มันอยู่ด้านข้างตรงหน้าต่างนี่มันลมมันมาไม่ถึงนะอุณหภูมิมันก็เท่าเดิมนะ33.5เท่าเดิมครับตรงนี้แต่ตรงบริเวณหน้าเครื่องนี่ก็ได้นะผมได้อยู่ที่30จุดกว่านะครับ31ประมาณนี้อยู่ราวๆนี้ครับผมผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับผมอันนี้ทำเผื่อไว้นะครับผมทำเผื่อไว้ว่าเผื่อใครต้องการที่จะใช้ของที่ไม่เป็นประโยชน์กลับมาให้มันใช้ประโยชน์ได้นะครับผมดีกว่าเป็นขยะนะครับผมก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับผมขอสวัสดีทุกท่านครับผม